ของมาครับผมมือสายเส้นครับหอมดีครับผมสวัสดีครับมือหนึ่งมาพบช่องเบาตามพากินปลาแซวก็ผมมือใดก๋วยเตี๋ยวครับผมสายเส้นครับของใหม่แล้วครับผมกับปิกกี้ครับผมมีแต่ใหญ่จุใจครับผมนะครับแซ่บๆกับเบาตามก็ครับผมดีครับผมกีใส่กับน้ำมันนะผมหอมๆเปิดตำรับรสก่อนเลยครับผมของมาครับผมมือสายเส้นครับพริกจีมน้ำมันหอมดีครับผมพริกจีมหอมครับผมเจอกับปีโอสุดยอดครับแซ่บไปเลยผม
พี่ครับผมแบบบกีนี่ผมกินแบบสดๆเลยครับผมอืมอืมของมักจัดหนักเลยครับผมอืมสุดยอดครับมือจัดหนักเลยครับผมอืมสายเพชรครับผม